ดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะในโอมิเซตไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วค่ะพบกับกิกกี้และลิลลี่คนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมก็คือครั้งนี้มีอุปกรณ์ที่ครบครันมากยิ่งขึ้นค่ะตบมือค่ะเสียงปรบมือดังมากเลยนะคะจริงค่ะค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะในทุกการไลฟ์แล้วก็รวมถึงการแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากจะให้เราปรับปรุงหรือว่าพัฒนา หรือว่าพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยินดีเลยค่ะเรายินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะแต่ว่าครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะให้เพื่อนๆของทุกคนที่อยู่บน Facebook อะค่ะได้เห็นกันเนาะโอเคเดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะๆนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคนจะได้เข้ามาเยอะๆตอนนี้ยังแบบว่าไม่งั้นเราจะแนะนำตัววนไปค่ะใช่ค่ะเราจะแนะนำตัววนๆไปเรื่อยๆระหว่างรอคนเข้านะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันแบบเรื่อยเปื่อยก่อนเนาะก่อนที่จะมาเข้าเรื่องหลักๆเลยสำหรับครั้งที่แล้ว2ครั้งก่อนครั้งนี้เป็นครั้งที่3เนาะ2ครั้งแรกเราก็จะพูดเรื่อง overall ของ Omise ว่าเรามีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี้ยสามารถกลับไปย้อนดูได้แล้วก็ครั้งที่แล้วอ่ะก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของผ่าน Facebook หรือว่า IG อยากจะขายของได้เพิ่มขึ้นทำยังไงหรือว่ารับเงินให้สะดวกรวดเร็วกับลูกค้าอย่างเงี้ยทำยังไงก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะในไลฟ์ครั้งก่อนๆใช่แล้วอันเนี้ยทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยเห็นเราใส่เสื้อโอมิเซแล้วพูดถึงโอมิเซรู้กันหรือเปล่าว่าโอมิเซคืออะไรบางคนอาจจะแบบบางคนอาจจะแบบคืออะไรโอมิเซคืออะไร Payment Gateway คืออะไรนะคะโอมิเซก็คือจริงๆแล้วอะคำว่าโอมิเซมาจากคำว่าร้านค้านะแปลว่าร้านค้าในภาษาญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ตอนนี้เราให้บริการด้าน Payment Gateway อยู่มาบางคนบอกว่า Payment Gateway คืออะไรลิลลี่มันดูไกลตัวหรือเปล่าหรือยังไงจริงๆ Payment Gateway เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเคยใช้แล้วนะแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆก็อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนในณตอนนี้เชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยใช้ที่เรียกว่า Payment Gateway แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Payment Gateway Payment Gateway ก็คือระบบชำระเงินออนไลน์เหมือนกับเราซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์หรือว่าโมบายแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีส่วนให้แบบnext step ไปใส่กรอกบัตรเครดิตไปชำระเงินอะไรประมาณนี้แหละค่ะหรือว่าโทรสั่งของกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคุณอาจจะใช้โอมิเซกันอยู่กันก็ได้เนาะแบบนั้นเรียกว่า Payment Gateway ก็คือระบบการชำระเงินออนไลน์ค่ะอันนี้ก็เพื่อนๆอาจจะรู้เกี่ยวกับ Payment Gateway มากขึ้นแบบเบาๆเนาะอันนี้เราก็มาอินโทรให้ฟังเพราะว่าบางคนอ่ะจะบอกว่า Payment Gateway มันคือของที่อยู่รอบๆตัวเราในระบบ e-commerce ของเราทุกๆวันเนี้ยก็คือต้องใช้ Payment Gateway ในการรับชำระเนาะใช่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับ Payment Gateway ซึ่งแบบโอมิเซทำ Payment Gateway หรอเพราะว่าโอมิเซอะค่ะคือระบบหลังบ้านของ Payment เป็นระบบหลังบ้านนะคะใช่ของการชำระเงินแบบ 100% เลยบางคนอาจจะแบบเคยใช้การชำระเงินผ่านโอมิเซแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ระหว่างนี้สามารถคอมเมนต์มาได้ครั้งที่แล้วเราอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะวันนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเห็นคอมเมนต์ถ้าเราสามารถอ่านได้เราก็จะอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนได้เลยใช่ใครมีคำถามมีข้อสงสัยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้เราตอบได้ใช่สามารถคอมเมนต์เราจะพยายามอ่านอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือบางคนอาจจะแบบมีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะที่เราพูดไปเรื่องนี้ในคลิปที่แล้วว่าบางคนอาจจะมาสอบถามทางแชท Facebook อะค่ะคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าในแชท Facebook อะเรายังไม่มีแบบทีมงานตอบมันจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช่ก็เลยแนะนำนะคะให้อีเมลเข้ามาถามที่ support@omise.co เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะไม่เป็นไรถ้าใครไม่ทันยังไงไม่ทันช่วงไหนก็ดูในคอมเมนต์ก็ได้ใช่ยังไงดีระหว่างนี้เริ่มดีหรือเปล่าคะเริ่มดีไหมทุกคนขอถามก่อนว่าเสียงเราโอเคหรือเปล่าคะเบาไปไหมหรือยังไงหรือว่าถ้าดังไปยังไงนะคะก็อาจจะหลีเสียงในคอมนะคะไม่ได้อะไรให้ทุกคนหลีเสียงในคอมเอาเองนะคะใช่ค่ะแต่ถ้าเบาก็คือบอกเรานะคะทุกคนใช่ค่ะที่ทำไมไลฟ์หลุดอ่ะหรือเปล่าโอเคอันนี้คือยังไลฟ์อยู่ไหมคะอันนี้ยังทุกคนยังอยู่ใช่ไหมคะโอเคเนาะยังเห็นเราอยู่กันเนาะโอเคกี่คนแล้วเราจะพูดหรือยังจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวเรื่องการไลฟ์ Facebook เนี่ยหัวข้อท็อปิกอะไรเงี้ยเราแบบโอเพนเลยนะถ้าใครอยากให้เราพูดเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะแบบเปลี่ยนพิธีกรไหมหรืออะไรยังไงก็สามารถก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันใช่
โอเควันนี้เรามาเข้าหัวข้อสำหรับวันนี้กันเลยดีกว่าวันนี้ก็สำหรับใครที่อาจจะมีหน้าร้านเป็นออฟไลน์อยู่นะคะแล้วก็หรือว่าจะมีการขายของผ่าน Facebook ผ่าน IG แล้วก็อยากจะเริ่มมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอยากเริ่มทำมีแบบสร้างเว็บไซต์เองโดยที่แบบไม่อยากจะต้องลงทุนมากกลัวว่าอาจจะเป็นการเริ่มธุรกิจ e-commerce อย่างเงี้ยจะทำยังไงใช้เวลาไม่นานด้วยเรามีหน้าเว็บไซต์สำเร็จรูปมาแนะนำกันนะคะเรียกว่า Shopify เดี๋ยวให้ลิลลี่แนะนำดีกว่าว่า Shopify คืออะไรค่ะ Shopify นะคะก็คือเป็นเว็บไซต์ e-commerce สำเร็จรูปชนิดหนึ่งนะคะที่พร้อมใช้งานเลยเหมาะสำหรับคนที่คิดอยากจะขายของออนไลน์แต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการสร้างเว็บไซต์ยังเขียนโค้ดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือก Shopify นะคะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างเว็บไซต์ได้นะคะและณตอนนี้ค่ะก็คือ Omise นะคะสามารถรองรับการชำระเงินผ่านระบบของ Shopify ได้แล้วนะคะซึ่งวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานค่อนข้างง่ายแบบง่ายมากๆเดี๋ยววันนี้กี้กับลี่อะค่ะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตั้งแต่การติดตั้งระบบ Omise ผ่าน Shopify ไปจนกระทั่งการชำระเงินจากลูกค้ารวมถึงการวิธีการดูยอดเงินนะคะจากลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะสำหรับแบบเนี้ยคือฟังดูแล้วแบบมันง่ายมากๆจริงๆเพื่อนทุกคนก็ถ้าสมมติว่าใครที่แบบมีเพื่อนอยากจะทำเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็แชร์ไปนะคะหรือว่ากับลิงก์ไปให้เขามาดูกันเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าที่เราพูดเรื่อง Shopify ในวันนี้จริงๆแล้ว Omise เรารับปลั๊กอินอื่นๆด้วยนะคะทั้ง Magento 1 Magento 2 WooCommerce PrestaShop แล้วก็อะไรปลั๊กอินทุกอย่างเนี้ยอันเนี้ยที่เราไม่ได้พูดวันนี้เราก็มีลิงก์นะคะเดี๋ยวเราใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างก็สามารถไปดูกันได้สำหรับวันนี้เราก็มาพูดเรื่อง Shopify กันก่อนใช่กลับมาเข้าเรื่อง Shopify กันนะคะตอนนี้ Shopify ก็เริ่มเป็นที่นิยมหลายคนอาจจะรู้จักหรือหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ Shopify เนี่ยก็คือสามารถให้ทุกคนสร้างเว็บไซต์สำเร็จรูปแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็คือง่ายมากๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือแบบคนที่ไม่รู้เรื่องกราฟิกดีไซน์เขียนโค้ดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้แล้วก็บางทีอะค่ะผู้ประกอบการหลายๆคนก็อยากจะเริ่มรับชำระบัตรเครดิตบัตรเดบิตผ่านเว็บไซต์ตัวเองอันนี้ Omise ก็สามารถรองรับผ่าน Shopify ได้เช่นกันนะคะซึ่งข้อดีในการมีเว็บไซต์จริงๆแล้วแบบมีข้อดีมากๆเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลยทำให้แบรนด์เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้นสร้างคุณค่าให้แบรนด์รู้สึกว่าแบบคนรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการที่จะซื้อของใช่ค่ะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นว่าแบบเฮ้ยแบรนด์นี้แบบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีเว็บไซต์เป็นทางการแบบจะส่งของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนมีเว็บไซต์ลูกค้าบางทีเขาก็จะกล้าซื้อมากกว่าใช่มันดูเป็น official มากขึ้นใช่ค่ะอีกทั้งเนี่ย Shopify ยังมีของเราก็ยังมีทั้งในแอปนะคะรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยสามารถดูระบบไม่ต้องไปดูในหน้าคอมพิวเตอร์สามารถดูผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้คือง่ายมากๆสำหรับช่องทางการชำระเงินที่ Omise มีในระบบหลังบ้าน Shopify มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ลิลลี่บอกดีกว่าได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการรับชำระเงินของ Shopify นะคะผ่าน Omise ก็จะมีการรับชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิตค่ะที่เป็นหน้าบัตรโชว์ว่า Visa Mastercard JCB ทุกธนาคารทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะโทษทีค่ะสามารถรองรับระบบชำระเงิน Omise ได้หมดเลยนะคะนอกเหนือจากตัวบัตรเครดิตการ์ดเองนะคะก็มีตัวบัตรเดบิตก็คือบัตรเหมือน ATM ที่ธนาคารออกให้คาดว่าตอนนี้หลายๆคนก็มีบัตรเครดิตอยู่แล้วแน่นอนใช่เพราะว่ามีแอบได้ข้อมูลมาว่าบัตรเดบิตตอนนี้ทางแบงก์ชาติค่ะออกให้คนในประเทศไทยประมาณ50กว่าล้านคนอันนี้ขอย้ำเนาะอาจจะพูดไปครั้งที่แล้วขอพูดอีกนะคะสำหรับเผื่อบางคนที่เข้ามาใหม่ใช่สำหรับบัตรเดบิตนะคะที่มีหน้า Visa Mastercard นะคะแล้วก็ธนาคารหลักๆ6ธนาคารก็สามารถชำระผ่าน Omise ที่อยู่บน Shopify ได้เช่นกันนะคะแล้วก็นอกเหนือจากการเซฟการ์ดนะคะก็จะมีเรื่องของ TDS หรือว่าเปิด OTP ค่ะก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะคะซึ่งตรงการเปิด TDS หรือว่า OTP อะค่ะก็เหมือนเป็นการที่พอซื้อปุ๊บกรอกบัตรเครดิตก็จะมี SMS จากทางธนาคารหรือว่าอีเมลอย่างเงี้ยค่ะเด้งเข้ามาเพื่อทำการกรอกรหัสเลข6ตัวนะคะเพื่อจะยืนยันในการชำระเงินสำเร็จนะคะก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันซึ่งในการเปิด OTP นะคะหรือ TDS อะค่ะร้านค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดแต่สำหรับบางธุรกิจนะคะที่เรา
ทางให้เราให้เปิดอะค่ะหรือว่าทาง risk management อะเขาแบบประเมินดูแล้วว่าธุรกิจมีค่อนข้างมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแนะนำให้เปิดนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ทั้งฝั่งลูกค้าแล้วก็ฝั่งตัวของร้านค้าด้วยที่ไม่ต้องรองรับความเสี่ยงในเรื่องของการปฏิเสธการชำระเงินภายหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเป็นข้อดีเหมือนกันแล้วประเด็นก็คือการเปิด OTP เนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะฟรีนะคะก็คือแบบออปชันที่เรามีให้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะจากที่ทำผ่าน Shopify ได้นะคะในระบบของ Omise ก็คือสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะใช้เป็น Manual Capture หรือว่าเป็น Auto Capture นะคะซึ่งระบบ Manual Capture กับ Auto Capture ค่ะก็จะมีการมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะซึ่งถ้าเป็นตัว Manual Capture นะคะก็คือจะเป็นการวงเงินของบัตรเครดิตลูกค้าไว้ก่อนแต่ยังไม่มีการตัดเงินนะคะแต่ถ้าเป็นการ Auto Capture ก็คือการปุ๊บตัดทันทีค่ะสำหรับ Manual Capture ส่วนมากนะที่แบบมีฟีดแบ็กกับลูกค้าที่แบบจะใช้แบบแมนนวลเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบลูกค้ากลุ่มประเภทที่ขายสินค้า pre-order หรือว่าสินค้าที่มีสต็อกค่อนข้างจำกัดต้องกลับไปเช็คของก่อนไม่อยากตัดเงินเลยเพราะว่าถ้าตัดเงินเลยจะเสียเรื่องค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ทางผู้ประกอบการเนาะปรับให้เหมาะกับธุรกิจของตัวเองใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือสามารถทำการรีฟันได้จากหน้าแดชบอร์ดของ Shopify เองนะคะคือสามารถเลือกได้ว่าจะทำในแดชบอร์ดของ Omise หรือ Shopify อันเนี้ยมันก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเนาะแล้วก็คนทำงานมากขึ้นแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คือสามารถรับเรื่องของฟีเจอร์ Multi Currency ได้ก็คือรับสกุลเงินหลากหลายประเทศได้นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4สกุลเงินได้แก่อะไรบ้างคะกี้มี JBP นะคะ USD ดอลลาร์สิงคโปร์แล้วก็ยูโรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไทยบาทบ้านเรานี่เองใช่ค่ะทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมดนี้นะคะพวกเซฟการ์ด TDS หรือว่าแบบรับสกุลเงิน Multi Currency นะคะทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะนอกจากค่าใช้จ่ายของ transaction fee เท่านั้นค่ะที่ขอเพิ่มนิดนึงตรงส่วนของ multi currency เนาะในปกติแล้วของ Shopify อะค่ะเขาจะตั้งค่าไว้แค่1สกุลเงินแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะไปเพิ่มสกุลเงินอื่นๆที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะอีก4สกุลเงินก็สามารถไปเพิ่มได้ในที่ตั้งค่าของ Shopify ได้เลยสะดวกมากได้เลยค่ะมาพูดถึงเรื่อง Shopify กันพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งระบบ Omise บน Shopify กันซึ่งง่ายมากๆง่ายแบบจนต้องแบบบอกต่อกันขนาดกี้กับลี่นะคะคือไม่มีความรู้ด้านเทคนิคเลยเป็นว่าไม่มีจริงๆใช่ความรู้แบบ5 บาท 10 บาทก็ยังสามารถติดตั้ง Shopify ผ่าน Omise ได้ติดตั้ง Omise ผ่าน Shopify ขอโทษทีค่ะทุกคนโอเคใช่แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมี payment gateway ได้ทุกคนก็อย่าลืมไปสมัคร payment gateway ก่อนเช่นถ้าจะใช้ Omise ก็มาสมัครกับ Omise ก่อนนะคะกี้จะพูดถึงคร่าวๆในการสมัคร Omise ก่อนเพราะบางคนอาจจะบอกว่าสมัครมาใช้เวลานานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้ว Omise เราสมัครใช้เวลาไม่นานเลยนะทุกคนถ้าสมมติว่าหน้าเว็บไซต์พร้อมแล้วก็เอกสารประกอบการสมัครพร้อมแล้วเราใช้เวลาไม่เกิน2 อาทิตย์คือทุกคนสามารถใช้งานจริงได้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าหน้าเว็บยังไม่พร้อมแล้วมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานหรือว่าเอกสารอาจจะยังไม่ครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้ไปเตรียมเอกสารหรือว่าเว็บไซต์อาจจะเริ่มพร้อมใช้งานหรือว่าเห็นหน้าตาใช่มีหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ก็เริ่มสมัครกันได้เลยนะคะระบบของOmiseจริงๆเราค่อนข้างตรวจสอบแล้วก็ทำงานอย่างรวดเร็วนะคะเราจริงๆแล้วเราก็อัปโหลดเอกสารผ่านหน้าเว็บไซต์ด้วยทุกคนก็สามารถพอเสร็จปุ๊บก็อัปโหลดขึ้นก็ส่งมาให้เราเลยคือจริงๆแล้วมันใช้เวลาแบบเดียวมากๆทุกอย่างแบบออนไลน์หมดเลยค่ะใช่โอเคหรือว่าถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะที่อีเมล support@omise.co ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าได้เลยค่ะเดี๋ยวให้กิ๊กสอนเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะมีการแชร์สกรีนให้ดูเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดขึ้นเพราะว่ารอบที่แล้วอาจจะแบบมองไม่ค่อยเห็นอันนี้คือเห็นชัดๆไปเลยโอเคทุกคนวันนี้ชัดเจนแน่นอนโอเคอันนี้นะคะก็คือเป็นหน้าแดชบอร์ดระบบหลังบ้านของ Omise มันจะเห็นหน้าจอเป็นแบบนี้เลยเนาะซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆถ้าสมมติว่าเราจะไปเชื่อมต่อกับ Shopify ก็แค่เลือกที่ Third Party มันก็จะมีหน้า Shopify ขึ้นมาแล้วก็แค่กดคำว่า enable นะคะค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะคะภาษาอังกฤษนะคะก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ข้างล่างมีแบบภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีให้เลยภาษาเลยใช่ค่ะโอเค
เค จากนั้นเราก็กดคำว่า enable นะคะโอเคพอกด enable แล้วทุกคนมันก็จะขึ้นมามี account ID นะคะกับ secret เนาะเราก็นำ copy 2 อันเนี้ยแล้วก็ไปที่คำว่า go to Shopify setting มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าของ Shopify เลย แล้วเราก็พออันเนี้ยมันจะถึงหน้าของ Shopify แล้วเนาะก็กดคำว่า install payment provider เลยค่ะที่ขึ้นอยู่กดเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะคะเราก็แค่นำคีย์2ตัวเมื่อกี้ account ID กับ secret เมื่อกี้นี้เอามาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยแล้วก็กดคำว่า activate โอเคจากนั้นทุกคนคืออันเนี้ยก็มีคำว่ามี payment gateway ขึ้นมาแล้วในหน้า Shopify ก็คือสามารถรับชำระผ่านหน้า Shopify ได้แล้วโอเคแล้วเราก็มา setting อีกทีหนึ่งโอเคอันเนี้ยอย่างที่ลิลลี่ได้บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเป็น auto หรือว่าเป็น manual capture ในที่เนี้ยเราก็สามารถเลือกได้หรือว่าตอนแรกอาจจะเป็นคนที่สต็อกของน้อยๆอาจจะเลือกเป็นแมนนวลก่อนแล้วภายหลังมาเราเริ่มแบบจริงจังและจะทำจริงจังต้องสต็อกมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเราสามารถมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้เนาะว่าเป็นออโต้แคปเจอร์ก็ได้แล้วก็กดเซฟเลยแค่นี้เองเหรอจบทุกคนมันง่ายมากมันง่ายจริงๆแล้วแป๊บนึงช็อกอยู่ก็คือสามารถที่จะเอาคลิปเนี้ยไปดูแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะหรือว่าก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เราได้เหมือนกันเนาะก็จะมีสเต็ป by สเต็ปสอนแบบนี้เลยอันเนี้ยเดี๋ยวทุกคนนี่คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วทุกคนตามทันไหมอ่ะทุกคนมันเร็วมากใช่ค่ะมันง่ายมากจริงๆต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการชำระเงินชำระพอติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเรามีสินค้ามีราคาอันนี้ก็คือในส่วนของหน้าบ้าน Shopify ที่คนจะใส่รูปใส่อะไรตรงเนี้ยทุกคนสามารถดีไซน์ได้หมดเลยใช่ค่ะแต่พอสมมติว่าลี่เป็นลูกค้าเนาะลี่ก็แบบโอเคเข้ามาเว็บไซต์เรียบร้อยเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วต้องการชำระเงินนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าชำระเงินของโอมิเซบน Shopify ก็จะเป็นแบบรูปแบบลักษณะนี้นะคะก็จะสังเกตได้เลยว่าจะมีโอมิเซเครดิตการ์ดเพย์เมนต์อยู่เนาะเราก็เลือกตรงการชำระของโอมิเซได้เลยนะคะแล้วก็กดตรงปุ่มสีน้ำเงินค่ะ complete order ค่ะกดปุ๊บนะคะก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นหน้าตาชำระเงินนะคะที่เป็นของโอมิเซค่ะอันนี้ขายของนิดนึงก็คือหน้าจอเนี้ยของโอมิเซเราเกาะแค่4ฟอร์มเท่านั้นนะคะทุกคนตามที่เห็นเลยนะคะสามารถจ่ายได้เลยใช่ค่ะพอกรอกเสร็จเนี่ยก็กดตรงจ่ายเงินได้เลยค่ะยอดนี้จ่ายตัดบัตรเครดิตไปนะคะแต่ว่าไอ้หน้าชำระการจ่ายเงินอันนี้ค่ะคือทุกคนสามารถดีไซน์ออกแบบให้สวยงามมากขึ้นได้นะคะอันนี้คือเป็นแบบ simple แบบปกติแบบทั่วไปที่โอมิเซมีให้นะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนให้สวยงามมากขึ้นทำได้เหมือนกันนะคะแล้วก็รีบกดจ่ายเลยค่ะพอกดจ่ายเสร็จแล้วปุ๊บนะคะก็จะมีการยืนยันนะคะการสั่งซื้อสินค้านะคะเป็นหน้า confirmation order ให้กับลูกค้าเห็นนะคะเพราะลูกค้าเห็นเขาก็จะทราบแล้วว่าการชำระเงินของเขาเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็สมบูรณ์แล้วเขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะไปช็อปปิ้งต่อหรือว่าจะเสร็จสิ้นการช้อปปิ้งเท่านี้นะคะหรือในกรณีที่ลูกค้าชำระเงินไม่ผ่านนะคะก็จะมีการเด้งกลับมานะคะในหน้าแรกค่ะให้เขากรอกบัตรเครดิตใหม่อีกครั้งนะคะเขาก็จะทราบแล้วว่าเขาจ่ายเงินไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าโอเคการจ่ายเงินเนี่ยแค่ไม่กี่สเต็ปนะคะก็สามารถชำระเงินสำเร็จได้แล้วนะคะใช่ค่ะnext ไปเลยนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของ Shopify ค่ะพอเวลาที่ลูกค้าเขาชำระเงินมาเสร็จแล้วอะค่ะมันก็จะทางร้านค้าอยากจะรู้ว่ามีว่าออเดอร์วันนี้มีมาเท่าไหร่ก็สามารถมาดูได้ที่หน้าหลังบ้านของ Shopify เลยก็แค่กดคำว่าออเดอร์เมื่อกี้นี้ที่ลูกค้าจ่ายเข้ามาเนาะราคา 1,080 บาทเมื่อกี้เนี่ยก็จะเข้ามาถึงอยู่ตรงนี้เลยสามารถดูได้หรือว่าเราจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของชาร์ตนั้นๆก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่ากดเข้าไปก็สามารถมีรายละเอียดเนี่ยดูรายละเอียดได้หมดเลยว่าแบบมีชาร์ตอะไรซึ่งถ้าสมมติว่าชาร์ตนั้นมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยค่ะก็สามารถส่งชาร์ตอันนั้นมาให้โอมิเซมาดูก็ได้ว่าสมมติว่าคนนั้นอาจจะจ่ายสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าไม่สำเร็จเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาก็ส่งชาร์ตมาให้โอมิเซดูจากหน้านี้ได้เลยใช่หรือว่าถ้าบางทีอะค่ะอีเมลที่เราส่งไปให้ที่ทาง Shopify ส่งมาให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าอาจจะไม่ได้รับหรือว่าเผลอกดลบหรือว่าไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะทางผู้ประกอบการนะคะก็สามารถที่จะเข้ามากดตรงคำว่า resend email อะค่ะส่งไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้จะโชว์สำหรับหน้าแดชบอร์ดของโอมิเซเนาะว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะก็คือสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะใช้ใน Shopify โดยตรงหรือว่ามา Operation ที่ Omise Dashboard ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งจะสังเกตได้เลยค่ะว่ายอดเมื่อสักครู่ก็คือมีการชำระเงินสำเร็จแล้วนะคะก็จะมีรายละเอียดแจกแจงต่างๆในส่วนของหน้าแดชบอร์ดอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีการสอนในEP ต่อๆไปเนาะว่าใช้งานยังไงแต่ให้ดูว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆ เราให้ดูว่าเราสามารถดูได้ทั้งในหน้า Shopify บางคนอาจจะดูแค่หน้า Shopify หรือว่าอยากจะเข้ามาดูในหน้า Omise Dashboard ด้วยก็ได้คือทุกอย่างมันเป็นเรียลไทม์ทั้ง2อันก็เรียลไทม์บอกทุกคนหมดเลย ใช่ค่ะ แล้วแต่ทุกคนสะดวกใช่ เสร็จสิ้นแค่นี้ค่ะ โอ้ย คุณก็สามารถ ง่าย ส่ง มาก ของต่อไปได้แล้วค่ะเพราะว่าเราสามารถดูได้เลยว่าลูกค้าจ่ายแล้วเนาะโอเครวมถึงการรีฟันก็สามารถทำได้ในทั้ง Omise Dashboard หรือว่า Shopify Dashboard เมื่อสักครู่เหมือนกัน คือง่ายมากทุกคนแล้วประเด็นแล้วว่าเราสามารถซื้อของถ้าเรามีหน้าเว็บไซต์แล้วเราสามารถซื้อของได้ตลอดเวลา เช่นแบบนอนไม่หลับตอนตี 3ทุกคนก็อาจจะแบบโอ๊ยเบื่อขอช้อปปิ้งก่อน แล้วก็ซื้อก็จ่ายได้เลย คือแบบตอนนั้นถ้าสมมติว่าทุกคนใช้ Facebook อยู่ใช่ปะแล้วต้องรอแอดมินมาตอบวินาทีตอนที่อยากซื้อตอนนั้นมันอาจจะหายไปแล้วจริงค่ะก็คือบางทีแล้วการที่เรามีเว็บไซต์แล้วก็มีเว็บไซต์ที่สามารถชำระเงินรับบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยได้มันก็สามารถให้ธุรกิจค่ะเราดำเนินต่อไปได้เนาะเราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นว่าหาสินค้าใหม่ๆทำมาร์เก็ตติ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเรื่อง ห กา รื ร อว่าตอนนั้นอาจจะนอนอยู่ขายได้เฉยเลย ใช่ในส่วนของเรื่องของการชำระเงินอย่างเงี้ยค่ะก็ให้โอมิเซเป็นคนดูแลเนาะค่ะโอเคยังไงนะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับเรื่องโอมิเซบน Shopify นะคะว่าตอนนี้เราสามารถรับได้แล้วนะคะหลายๆคนอาจจะแบบคุ้นๆเรื่อง Shopify แต่ยังคิดว่า Shopify ยังไม่สามารถรับ Payment Gateway ในประเทศไทยยังไงก็โอมิเซก็ยังรับได้แล้วใช่ รับได้ค่ะแล้วก็การสมัครก็ง่ายมากๆเพื่อนๆทุกคนสามารถกดสมัครหรือว่าจริงๆแล้วใช้ระบบทดลองของ Omise สามารถทดสอบได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใช่แล้วนอกเหนือจาก Shopify นะคะเราก็มีปลั๊กอินอื่นๆเหมือนกันที่สามารถซัพพอร์ตนะคะผู้ประกอบการหลายๆท่านได้ก็จะมีแบบ WooCommerce Magento PrestaShop WordPress อะไรอย่างเงี้ยที่กิกกี้ได้พูดไปก็ไม่ใช่แค่ Shopify อย่างเดียวนะที่เราสามารถที่จะซัพพอร์ตได้นะคะอันนี้คือมาแนะนำเนาะเผื่อแบบใครบางคนแบบไม่รู้ว่าจะเริ่มส่วนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาแนะนำก่อนว่าอันเนี้ยมันง่ายมันติดตั้งสะดวกรวดเร็วแล้วอย่างที่กี้บอกไปเมื่อกี้ที่แบบเชื่อมต่อแบบเดียวเมื่อกี้คือถึง5นาทีไหมลิลลี่ไม่ถึงนะแป๊บเดียวเองทุกคนแล้วก็มีแบบหน้าเว็บไซต์ที่รองรับการจ่ายเงินได้แล้วใช่เพราะว่าหลายๆคนนะตอนนี้ก็คืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะไม่ว่าจะแบบนักศึกษาหรือว่าคนทำงานไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบทำธุรกิจแบบว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็มีธุรกิจของตัวเองได้ก็สามารถที่จะพัฒนาธุรกิจต่อยอดให้มีการรับชำระหลากหลายช่องทางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปัจจุบันการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตก็มีเปอร์เซ็นต์การจับจ่ายที่ค่อนข้างสูงขึ้นตลอดเวลาเลยใช่ค่ะก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะให้กับลูกค้าของเราได้แบบมีช่องทางการชำระเงินได้ง่ายๆแล้วก็สะดวกสบายต่อทั้งฝ่ายผู้ประกอบการเองด้วยฝ่ายของลูกค้าด้วยเช่นกันจริงๆเราเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบ Shopify คืออะไรอยู่ตรงไหนหลายๆร้านค้าที่ตอนนี้เขาก็ใช้ Shopify กันทุกคนอาจจะแบบเลื่อนหน้าเว็บไซต์ลงไปดูข้างล่างมันจะเขียนว่าแบบของ Shopify อะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆเลยว่าเหมือนแบบตั้งแต่เพลนสีสวยๆอะไรอย่างเงี้ยจนไปสีสวยๆแบบสีสวยๆไปจนถึงแบบระบบแบบกราฟิกโหลูกเล่นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถทำได้เลยนะคะแบบบางคนอาจจะแบบเริ่มทำเองก่อนแล้วแบบบางคนอาจจะแบบให้เดฟทำเริ่มจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยพัฒนาต่อไปก็ได้ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของระบบ Omise ที่ตอนนี้ชำระผ่าน Shopify เนาะอาจจะในอนาคตข้างหน้านี้เราอาจจะมีช่องทางการชำระเงินมากขึ้นนอกเหนือจากบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตยังไงก็อย่าลืมนะคะกดติดดาวที่เพจ Omise หรือว่าเข้าไปดู Omise บ่อยๆนะคะเราจะใครยังไม่กดไลค์เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะว่าเราแบบมีอะไรเพิ่มเติมมานอกเหนือจากนี้บ้างสำหรับคู่มือการใช้งานอื่นๆนะคะที่เราอาจจะพูดไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้พูดอะไรเงี้ยสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะหรือว่าไปดูในหน้าเว็บไซต์เราก็ได้ www.omise.co แล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าอยากจะอีเมลมาอยากจะสอบถามเรื่องต่างๆของ Payment Gateway ค่ะยินดีมากๆเลย support@omise.co แล้วก็sale@omise.co นะคะใช่ค่ะหรือว่าถ้าครั้งหน้าอยากจะแบบคอมเมนต์ว่าอยากจะให้เรา
พูดเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าสนใจท็อปิกไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแนะนำเข้ามานะคะเราจะได้เอาไปรวมกันว่ามีใครเสนออะไรมามากๆมีความต้องการ หรือ มา ว่าก อยาก อะไรอ ดู ย่างเงี้ย ใครเป็นพิเศ ใช่ ษ อยากจะแบบเบื่อผู้หญิงแล้วมีผู้ชายไหม เรา เรา เบื่ มี อ นะคะ เรา เดี๋ยว แล้ว ใช่หรือว่าอยากจะแบบอยากได้แบบเกาหลีฝรั่งอินเดีย มีหมดนะ อะไร ทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดเล่น ใช่ อันนี้พูดจริง แนะนำเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะพยายามจัดให้นะคะตามความต้องการของคนดูค่ะ จริง ใช่แล้วถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมก็อย่างที่กี้บอกนะคะว่าส่งมาได้เลยนะคะทางอีเมลที่เราปักหมุดด้านล่างค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดดาว Subscribe นะคะแล้วก็เข้ามาดูบ่อยๆด้วยนะคะ ใช่ ฝากด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย